ปึ๊บเจอกันแล้วครับในคลิปที่2นะครับวันนี้ผมก็วันนี้เซ็นเซอร์ Canon ด้วยนะครับแล้วก็ถือกล้อง Canon ไว้ในมือด้วยนะครับอันนี้เป็นกล้อง6D นะครับเป็นกล้องที่ผมใช้ทำงานประจำอยู่นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอะไรวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการเลือกซื้ออุปกรณ์กล้องยังไงให้เหมาะสมกับความสามารถของเรานั่นเองนะครับก็คือวันก่อนเนี่ยผมเดินไปเจอน้องคนหนึ่งที่ห้างนะครับผมแล้วน้องเขาก็กำลังเลือกซื้อกล้องอยู่นะครับผมก็เลยเข้าไปถามว่าเนี่ยมาซื้อกล้องเหรอน้องเขาบอกว่าใช่ครับพี่ผมมาซื้อกล้องแต่ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อกล้องตัวไหนดีเพราะว่าตอนเนี้ยพนักงานมันเชียร์ให้กล้องซื้อมันเชียร์ให้ซื้อกล้องนั้นกล้องนี้กล้องนั้นต่างๆนานาจนผมตัดสินใจไม่ถูกแล้วว่าผมจะซื้อกล้องตัวไหนดีแล้วผมก็ถามว่าจะซื้อกล้องไปทำอะไรน้องเขาก็ตอบมาว่าเนี่ยผมจะเอาไปฝึกถ่ายเล่นครับพี่เอาไปถ่ายสาวเล่นไปถ่ายรูปเล่นตามรูปไปตามภาษาของผมไปนะครับก็คือเอาไปฝึกถ่ายนั่นเองนะฮะแล้วก็ผมก็เลยน้องเขาตอบกลับมาว่าเนี่ยพี่ผมจะซื้อวันดีเอ็กดีไหมซึ่งเงินตอนนี้ผมก็พอที่จะซื้อวันดีเอ็กได้เลยนะแล้วผมก็ให้คำแนะนำแบบนี้ครับคือน้องจะซื้อวันดีก็ได้นะครับพี่ไม่ห้ามแต่พี่ให้คำแนะนำแบบนี้นะครับไอ้กล้องวันดีเอ็กเนี่ยมันเป็นกล้องสำหรับช่างภาพที่เขาทำถ่ายงานเป็นงานประจำนะครับงานทุกวันแต่ถ้าน้องเล่นซื้อวันดีเอ็กมาแล้วเนี่ยแล้วน้องเอามาใช้งานแค่10% 15%โดยที่ไม่ทำให้รายได้มันเข้ากระเป๋านะมันก็ไร้ประโยชน์ก็เหมือนกิ้งก่าได้ทองครับพอกิ้งก่าไม่ได้ทองมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่รู้จะเอาทองไปทำอะไรก็เหมือนกันนะครับถ้าน้องซื้อกล้องแพงๆมาแล้วเนี่ยแล้วน้องเอาไปถ่ายสาวเล่นเอาไปถ่ายรูปเล่นโดยที่ไม่ทำให้รายได้มันเข้ากระเป๋ามันก็ไร้ประโยชน์มันก็ไร้ค่านะครับผมก็เลยให้คำแนะนำไปแบบนี้ครับก็คือเนี่ยเราเป็นมือใหม่แล้วก็เลือกซื้อกล้องตัวคูณก็ได้เอามาฝึกถ่ายเล่นก่อนแล้วก็ค่อยอัปเกรดผลงานกันไปนะครับอัปเกรดความสามารถของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสรุปเลยนะครับก็ไม่ว่าจะซื้อกล้องตัวไหนนะครับถ้าคุณเก่งเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อกล้องที่มีราคาแพงเสมอไปใช่ไหมครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์และความสามารถของเราล้วนๆเลยครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่กล้องครับกล้องเป็นเพียงแค่อุปกรณ์หนึ่งเท่านั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไอเดียความคิดสร้างสรรค์และความสามารถครับวันนี้นะครับเป็นการพูดคุยครั้งที่2นะครับก็ถ้าผมพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพเรื่องกล้องนะครับก็ปรึกษาเข้ามาได้นะครับผมยินดีที่จะตอบนะครับไม่ใช่คนหญิงอะไรนะครับก็อยากจะให้ความรู้นะครับต่างๆที่ผมรู้มาวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ